4 นิ้วโลออกกดเล็กดีอยู่ด้วยนี่อันนี้ไม่ใช่2 นิ้วน้อยก็ดีอันที่เขาได้เขา2อันนี้3 นิ้วเนาะอันนี้3 นิ้วขึ้นล็อกจังเอามาเฮ็ดเอาไม่ไงไม่จับเลยเราจับมัน จับใส่เลยเราจับมันอันนี้ติดไปเลย